รู้ไหมครับว่าการล้างห้องน้ำที่บ้านเทียบไม่ได้เลยกับการล้างท้องเรือสินค้าที่ถ้าพลาดจุดเดียวอาจเสียเงินค่าปรับเป็นล้านเพราะเวลาเรือต้องเปลี่ยนสินค้าจากถ่านหินดำปีมาขนส่งแป้งหรือข้าวโพดที่เรากินกฎเหล็กคือต้องสะอาดระดับฟู้ดเกรดชนิดที่ห้ามมีฝุ่นดำหลงเหลือแม้แต่นิดเดียวแต่ความยากคือห้องเก็บของพวกนี้สูงเท่าตึก5ชั้นและผนังเรือก็ไม่ได้เรียบมันมีโครงเหล็กซับซ้อนเป็นพันๆจุดทำให้ลูกเรือต้องเสี่ยงตายปีนขึ้นไปฉีดน้ำแรงดันสูงและขัดสนิมด้วยมือเปล่าท่ามกลางคลื่นลมที่โยกไปมาซึ่งถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเซเวเยอร์ปาดนิ้วไปเจอคราบถ่านหินแค่ปลายนิ้วเรือจะสอบตกทันทีต้องเสียเวลาล้างใหม่และโดนค่าปรับที่จอดเรืองานหนักที่สูงแถมกดดันสุดๆถ้าจ้างคุณวันละ10,000ให้ไปห้อยหัวขัดสนิมบนนั้นคุณจะกล้ารับงานนี้ไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ